คลิปนี้จะพาทุกคนย้อนกลับไปสู่วิกฤตการเงินโลกในปี 2008 ที่สั่นสะเทือนระบบเศรษฐกิจทั่วโลกแต่มีประเทศหนึ่งที่ถือได้ว่าได้รับผลกระทบหนักเป็นอันดับต้นๆสูญเสีย GDP เกือบครึ่งหนึ่งภายในเวลาเพียง 2 ปีแต่กลับสามารถฟื้นตัวและกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่มั่งคั่งที่สุดในโลกได้อย่างน่าทึ่งเรากำลังพูดถึงไอซ์แลนด์ประเทศเล็กๆในแถบนอร์ดิกซึ่งพวกเขาได้แสดงให้โลกเห็นว่าการตัดสินใจที่แตกต่างและกล้าหาญการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างชาญฉลาดและการปฏิรูประบบการเงินอย่างเข้มงวดสามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้อย่างไรเชื่อว่าเรื่องราวของการฟื้นตัวที่เหลือเชื่อนี้จะเป็นบทเรียนอันล้ำค่าสำหรับทุกประเทศที่กำลังเผชิญกับความท้าทายทางเศรษฐกิจในปัจจุบันติดตามได้ในไอซ์แลนด์พลิกวิกฤตเศรษฐกิจเป็นโอกาสครับ1. วิกฤตการเงินโลกปี 2008 วิกฤตการเงินโลกในปี 2008 ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจทั่วโลกและยังคงสร้างความเสียหายมาจนถึงทุกวันนี้วิกฤตครั้งนี้ได้ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อการเงินของหลายประเทศยิ่งพึ่งพาระบบการเงินมากเท่าไหร่ก็ยิ่งได้รับผลกระทบมากเท่านั้นแม้ว่าความสนใจส่วนใหญ่จะมุ่งไปที่สหรัฐอเมริกาและธนาคารที่กำลังล้มละลายแต่มีประเทศหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตนี้มากกว่าประเทศอื่นๆไอซ์แลนด์สูญเสียผลผลิตทางเศรษฐกิจเกือบครึ่งหนึ่งในเวลาเพียง 2 ปีทำให้เป็นหนึ่งในความล้มเหลวทางเศรษฐกิจที่รุนแรงที่สุดของประเทศที่พัฒนาแล้วในประวัติศาสตร์ผลกระทบของวิกฤตการเงินโลกต่อผลผลิตทางเศรษฐกิจของไอซ์แลนด์รุนแรงกว่าในสหรัฐอเมริกาถึง 10 เท่าในช่วงก่อนวิกฤตการเงินโลกไอซ์แลนด์ได้ทุ่มเทอย่างเต็มที่กับการธนาคารและบริการทางการเงินและภายหลังจากวิกฤตสินเชื่อซับไพรม์ประเทศที่พัฒนาแล้วส่วนใหญ่ต้องเผชิญกับความสูญเสียที่รุนแรงแต่สำหรับไอซ์แลนด์แล้วหนักหน่วงกว่ามากเพราะพวกเขาทุ่มเททุกอย่างไปกับภาคการเงิน 2. การตัดสินใจที่แตกต่างและปฏิรูประบบการเงินในขณะที่วิกฤตการเงินทวีความรุนแรงไอซ์แลนด์ได้เลือกเส้นทางที่แตกต่างจากประเทศตะวันตกส่วนใหญ่โดยการไม่ช่วยเหลือสถาบันการเงินที่กำลังล้มละลายธนาคารกลางของไอซ์แลนด์ปฏิเสธการเป็นผู้ให้กู้รายสุดท้ายในการช่วยเหลือธนาคารต่างประเทศตะวันตกส่วนใหญ่การตัดสินใจนี้สร้างความขัดแย้งอย่างมากนำไปสู่การต่อสู้ทางการเงินกับเนเธอร์แลนด์และสหราชอาณาจักรซึ่งจบลงด้วยคำตัดสินที่อนุญาตให้ไอซ์แลนด์ไม่ต้องรับผิดชอบต่อการประกันเงินฝากขั้นต่ำของชาวดัตช์และอังกฤษอย่างไรก็ตามพวกเขายังคงรับประกันเงินฝากเหล่านี้ภายในประเทศในขณะที่ได้รับเงินกู้ 5.1 พันล้านดอลลาร์สหรัฐจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศ IMF และประเทศเพื่อนบ้านในแถบนอร์ดิกเพื่อฟื้นฟูระบบธนาคารอย่างช้าๆภายใต้การกำกับดูแลที่เข้มงวดพร้อมกับจับกุมนักธนาคารคนสำคัญหลายคนในกระบวนการนี้ในช่วงวิกฤตการเงินโลกไอซ์แลนด์มีอัตราส่วนหนี้ต่อ GDP สูงสุดที่ 130% ในปี 2011 ในช่วงเวลานั้นตัวเลขนี้ถือว่าผิดปกติพวกเขาได้ขอเข้าร่วมสหภาพยุโรปในช่วงเวลาเดียวกันแต่เมื่อพิจารณาแล้วสหภาพยุโรปได้ชะลอคำขอนี้เนื่องจากพวกเขากำลังจัดการกับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทั่วทั้งทวีปและไอซ์แลนด์กำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่อาจกลายเป็นรัฐที่ล้มเหลวอย่างไรก็ตามไอซ์แลนด์ได้ดำเนินการหลายขั้นตอนในการปฏิรูประบบการเงินอย่างรอบคอบไม่ว่าจะเป็นการคุ้มครองเงินฝากภายในประเทศปล่อยให้ธนาคารที่ทำธุรกิจเสี่ยงล้มละลายและยังมีการจับกุมนักธนาคารหลายรายเพื่อดำเนินคดีซึ่งเป็นการส่งสัญญาณว่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายแม้แต่ผู้ที่มีอำนาจทางการเงินการปฏิรูปเหล่านี้ช่วยให้ไอซ์แลนด์สร้างระบบการเงินที่เข้มแข็งและยั่งยืนมากขึ้นซึ่งเป็นพื้นฐานสำหรับการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจในเวลาต่อมา 3. พลังงานสะอาดกุญแจสำคัญช่วยฟื้นตัวพลังงานที่ทำให้ไอซ์แลนด์โดดเด่นจนเป็นผู้นำระดับโลกในบางด้านนั้นเกือบทั้งหมดเป็นพลังงานหมุนเวียนประเทศนี้มีโรงไฟฟ้าพลังน้ำขนาดใหญ่ประมาณ37แห่งและขนาดเล็กอีก200แห่งโดยเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ศตวรรษที่20และมีแผนจะสร้างเพิ่มในอนาคตอันใกล้นอกจากนี้ยังมีอีกแหล่งพลังงานหนึ่งที่พวกเขาได้ใช้ประโยชน์ในช่วงเวลาเดียวกันซึ่งเดิมทีเกษตรกรใช้เพื่อให้ความร้อนแก่บ้านเรือนแต่ปัจจุบันใช้ในระดับที่ใหญ่กว่ามากนั่นคือพลังงานความร้อนใต้พิภพไฟฟ้าของไอซ์แลนด์มีราคาถูกมากโดยเฉลี่ยจ่ายเพียงเดือนละ$30สหรัฐแต่ไอซ์แลนด์ผลิตไฟฟ้าต่อหัวประชากรมากกว่าประเทศอื่นใดในโลกซึ่งคาดว่าจะเติบโตขึ้นในทศวรรษหน้า
ผลผลิตทางเศรษฐกิจมีความสัมพันธ์โดยตรงกับการใช้พลังงานเพราะประเทศที่มั่งคั่งจะบริโภคพลังงานมากขึ้นเพื่อใช้ชีวิตให้สะดวกสบายยิ่งขึ้นและพลังงานราคาถูกยังเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากในศักยภาพทางอุตสาหกรรม 4. อุตสาหกรรมหลักที่ใช้พลังงานสูงไอซ์แลนด์ได้ใช้ประโยชน์จากพลังงานราคาถูกเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมที่ใช้พลังงานสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งการหลอมอลูมิเนียมกระบวนการนี้เกี่ยวข้องกับการละลายอลูมิเนียมการเพิ่มแอนโนดการใช้กระแสไฟฟ้าและการดูดอลูมิเนียมหลอมเหลวเพื่อนำไปหล่อสิ่งที่ต้องเข้าใจก็คืออลูมิเนียมต้องใช้พลังงานมากในการผลิตมากกว่าเหล็กถึง2 เท่าเมื่อพิจารณาประเทศที่ทำเช่นเดียวกันจะเห็นได้ชัดว่าทำไมไอซ์แลนด์จึงมีอนาคตที่สดใสปัจจุบันจีนครองอันดับ1ในการผลิตอลูมิเนียมคิดเป็นประมาณ 60% ของกำลังการหลอมทั่วโลกแต่ดูเหมือนว่าจะกำลังเผชิญกับข้อจำกัดเนื่องจากจีนต้องพึ่งพาพลังงานถ่านหินและก๊าซธรรมชาติซึ่งส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมอีกทั้งเชื้อเพลิงฟอสซิลยังเป็นต้นทุนเพิ่มเติมที่ทำให้การผลิตมีราคาแพงขึ้นในทางกลับกันไอซ์แลนด์ไม่มีปัญหาเดียวกันนี้เนื่องจากพลังงานความร้อนใต้พิภพเป็นแหล่งพลังงานหมุนเวียนโดยความร้อนที่ใช้ได้รับการเติมเต็มอย่างต่อเนื่องจากแกนกัมมันตรังสีของโลกอีกอุตสาหกรรมหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับพลังงานที่ไม่มีวันหมดนี้ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาคือคริปโตเคอเรนซีแม้ว่าคริปโตเคอเรนซีจะถูกวิพากษ์วิจารณ์เนื่องจากการขุดต้องใช้พลังงานมหาศาลแต่สำหรับไอซ์แลนด์อุตสาหกรรมนี้ยั่งยืน 5. การฟื้นฟูและอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญในการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของไอซ์แลนด์เนื่องจากเป็นที่รู้จักกันดีในด้านความงดงามของทิวทัศน์และบ่อน้ำพุร้อนการท่องเที่ยวจึงเป็นแรงขับเคลื่อนหลักของเศรษฐกิจไอซ์แลนด์มากกว่า3 ทศวรรษมีการจ้างงานประชากรประมาณ 20% และมีส่วนสนับสนุนเกือบ 10% ของ GDP เที่ยวบินระหว่างอเมริกาและยุโรปมักมีราคาถูกลงเมื่อแวะพักชั่วคราวในประเทศนี้การท่องเที่ยวเป็นหนึ่งใน2 ปัจจัยหลักที่มีส่วนช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศหลังจากวิกฤตนอกเหนือจากการปรับโครงสร้างระบบธนาคารทำให้ไอซ์แลนด์เป็นหนึ่งในประเทศที่พึ่งพาการท่องเที่ยวมากที่สุดในโลก 6. การขยายอุตสาหกรรมดั้งเดิมแม้ไอซ์แลนด์จะหันไปพัฒนาอุตสาหกรรมใหม่ๆแต่อุตสาหกรรมประมงซึ่งเป็นฐานของเศรษฐกิจดั้งเดิมก็ยังคงเป็นแหล่งรายได้สำคัญในสงครามปลาคอตไอซ์แลนด์ได้ขยายอาณาเขตทางทะเลออกไปอย่างกว้างขวางและไม่ว่าการส่งออกปลาจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ยังคงสร้างกำไรอย่างมากกว่า 2.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2023 คิดเป็น 25% ของการส่งออกทั้งหมดของประเทศนอกจากการจับปลาแบบดั้งเดิมแล้วไอซ์แลนด์ยังได้พัฒนาการเพาะเลี้ยงปลาในโรงเรือนอีกด้วยซึ่งได้รับประโยชน์จากพลังงานความร้อนใต้พิภพอุตสาหกรรมประมงที่แข็งแกร่งของไอซ์แลนด์ช่วยให้ประเทศสามารถพึ่งพาตนเองได้และเป็นแหล่งรายได้จากการส่งออกที่สำคัญความสำเร็จในด้านนี้แสดงให้เห็นถึงความสามารถของไอซ์แลนด์ในการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนซึ่งทำให้พวกเขาอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบในตลาดอาหารทะเลทั่วโลก 7. การจัดการหนี้สาธารณะการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจที่น่าทึ่งของไอซ์แลนด์ยังรวมถึงการลดหนี้สาธารณะที่สูงมากลงอย่างมีนัยสำคัญจนถึงปี 2016 สถานการณ์ก็กลับสู่ภาวะปกติเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเลยและหลังจากนั้นเป็นต้นมา GDP ต่อหัวของประเทศกลับสู่ระดับก่อนวิกฤตและอัตราส่วนหนี้ต่อ GDP ลดลงมากกว่าครึ่งหนึ่งภายในเดือนธันวาคมปี 2023 เมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านทางตะวันตกไอซ์แลนด์มีพื้นที่ประมาณ 130,000 ตารางกิโลเมตรแต่ประชากรน้อยมากประมาณ 394,000 คนพื้นที่และประชากรที่น้อยขนาดนี้จึงถือได้ว่าสิ่งที่ไอซ์แลนด์ทำได้นั้นมีประสิทธิภาพดี 8. บทเรียนจากโควิด -19 แม้ว่าไอซ์แลนด์จะมีความก้าวหน้าอย่างมากในการฟื้นฟูเศรษฐกิจแต่ก็ยังต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆอยู่เสมอการระบาดของโรคโควิด -19 ได้แสดงให้เห็นถึงความเปราะบางของเศรษฐกิจที่พึ่งพาการท่องเที่ยวอย่างมากเมื่อการท่องเที่ยวทั่วโลกหยุดชะงักไอซ์แลนด์ก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักอย่างไรก็ตามบทเรียนที่ได้เรียนรู้จากวิกฤตการเงินโลกและอุตสาหกรรมที่กล่าวถึงก่อนหน้านี้ช่วยให้ประเทศสามารถรับมือกับความท้าทายเหล่านี้ได้การระบาดใหญ่ยังคงเร่งให้เกิดการปรับตัวและการกระจายเศรษฐกิจมากขึ้นไ
ไอซ์แลนด์ได้เพิ่มการลงทุนในอุตสาหกรรมดิจิทัลและเทคโนโลยีโดยใช้ประโยชน์จากโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานที่แข็งแกร่งและตำแหน่งที่ตั้งระหว่างยุโรปและอเมริกาเหนือปัญญาประดิษฐ์ได้กลายเป็นอุตสาหกรรมที่เติบโตในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาและยังต้องพึ่งพาศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่ที่ใช้พลังงานมหาศาลในการดำเนินงานบางบริษัทและบางประเทศกำลังนำโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เก่ากลับมาใช้ใหม่และเพราะแบบนี้ไอซ์แลนด์ที่มีพลังงานที่ถูกกว่าและได้รับการยอมรับทางสังคมมากกว่าจึงกลายเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจของนักลงทุนหากย้อนมองเรื่องราวของไอซ์แลนด์เราไม่เพียงเห็นเรื่องราวของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจแต่เกาะเล็กๆกลางมหาสมุทรแอตแลนติกแห่งนี้ได้มอบบทเรียนล้ำค่าเกี่ยวกับความยืดหยุ่นและการปรับตัวของมนุษย์โดยวิกฤตอาจจะไม่ใช่จุดจบแต่อาจเป็นจังหวะสำคัญที่ต้องตัดสินใจว่าจะเดินไปข้างหน้าอย่างไรเพราะทุกๆประเทศนั้นต่างก็มีจุดแข็งที่รอวันถูกเลือกใช้ประโยชน์อย่างชาญฉลาดนั่นเองครับ